เพราะความฝันมันกินไม่ได้แต่ถ้าไม่ได้ฝันไส้ก็คงจะแห้งเหี่ยวไปเสียก่อนสุดท้ายความพ่ายแพ้ซ้ำซากกลับกลายเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดเมื่อลิเกตกอับกลุ่มหนึ่งตัดสินใจคว้าความอับอายมาปั้นให้เป็นรอยยิ้มนิทานไทยบ้านตอนลิเกแสนกลคนพันหน้าแสงแดดยามบ่ายแผดเผาสังกะสีหลังคาโรงลิเกจนส่งกลิ่นสนิมจางๆกลิ่นแป้งเม็ดพม่าผสมกับเหงื่อใครลอยคลุ้งอยู่ในอากาศที่ร้อนระอุไข่ดำชายหนุ่มร่างผอมเกร่งนั่งขัดรองเท้าคัดชูสีเงินที่หนังเริ่มลอกเป็นขุยนิ้วมือของเขาสั่นน้อยๆขณะป้ายยาขัดแววตาของเขาไม่ได้จดจ่ออยู่ที่รองเท้าแต่มันมองเลยไปยังป้ายไวนิลเก่าๆที่เขียนว่าคณะไข่ดำหน้าขาวซึ่งตัวหนังสือเริ่มซีดจางไปตามกาลเวลาเขาสูดลมหายใจเข้าลึกกลิ่นฝุ่นจากม่านกำมะหยี่สีแดงที่เต็มไปด้วยรอยปะทำเอาเขาสำลักไอออกมาเบาๆในขณะที่มุมห้องตาชายชราที่ในตาฝ้าฟางจนเกือบเป็นสีขาวขุ่นกำลังใช้มือที่สากระด้างลูบไหลไปตามผืนระนาดเอกอย่างทนุถนอมเหมือนกำลังปลอบประโลมเพื่อนเก่าตาผมว่างานวัดคราวนี้แหละคนต้องแน่นโรงแน่ๆผมเตรียมบทพระเอกที่เท่ที่สุดไว้ให้ตัวเองแล้วนะ ไอ้ดำเอ้ยแก่จนตาจะปิดหมดสองข้างแล้วข้ายังไม่เคยเห็นพระเอกลิเกคนไหนใส่ชุดปักเลื่อมแล้วดูเหมือนกุ้งแห้งโดนแดดเท่าแกเลยว่ะโถตากุ้งแห้งมันก็มีหัวใจนะตาเตรียมไม้ระนาดไว้เหอะคราวนี้ผมจะรำให้พลิ้วจนคนลืมหายใจเลยเสียงตึ้งโครมดังมาจากหลังม่านผืนเดิมจ้อยเพื่อนสนิทตัวโตที่ดูเหมือนจะลืมไปว่าร่างกายตัวเองใหญ่กว่าช่องทางเดินสะดุดเข้ากับขาตั้งตะเกียงเจ้าพายุจนตัวถลายไปกับพื้นไม้กระดานที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตสะเทือนไปทั้งโรงจ้อยพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นหน้าตาตื่นตระหนกจนเหงื่อเม็ดเป้งผุดเต็มหน้าผากขณะเดียวกันแป้งน้องสาวของไข่ดำที่กำลังกรีดนิ้วซ้อมรำอยู่ท่ามกลางความเงียบสะดุ้งโยงจนตัวโยนมือที่กำลังจีบเข้าหากันสั้นระริกเธอรีบเอามือทาบอกหายใจหอบถี่เหมือนเพิ่งวิ่งหนีอะไรมาผิวแก้มที่พอกแป้งขาววอกของเธอเรื่องมีสีชมพูระเรื่อจากความตกใจดำขาโต๊ะมันขยับได้เองหรือว่าเจ้าที่ท่านจะไม่ปลื้มพวกเราวะเสียงสั่นเครือพี่จ้อยทำไมต้องเสียงดังแป้งใจหายหมดเลยถ้าตอนแสดงจริงแป้งตกใจจนรำผิดท่าขึ้นมาจะทำยังไงเย็นไว้พวกมึงเจ้าที่ท่านไม่ว่าหรอกท่านคงขำความซุ่มซ่ามมึงมากกว่าเอามาซ้อมเสียงกันหน่อยจ้อยอย่าให้เสียชื่อนักร้องเสียงทองคำเปลวของคณะเราที่หน้าโรงลิเกเสียงฝีเท้าขวักไขว่ของชาวบ้านดังใกล้เข้ามาแต่ไม่ใช่เสียงตื่นเต้นที่จะชมการแสดงกลับเป็นเสียงหัวเราะเยาะที่แสบคันไข่ดำแอบแง้มม่านดูผ่านรูเล็กๆเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งยืนชี้มาที่ป้ายคณะแล้วซุบซิบกันอย่างสนุกปากลมร้อนพัดเอาฝุ่นดินมาเข้าตาจนไข่ดำต้องขยี้แรงๆความเจ็บจี๊ดในดวงตาไม่เท่ากับความเจ็บลึกในใจเมื่อได้ยินคำเรียกขานว่าคณะต้มตุ๋นเขากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือลำคอแห้งผากเหมือนดินแตกระแหงความมั่นใจที่เคยพอกไว้เริ่มกระเทาะออกเหมือนสีที่หลุดร่อนจากผนังโรงลิเกเสียงแว่วจากข้างนอกไปดูลิเกต้มตุ๋นกันไหมพวกเราวันก่อนเห็นพระเอกรำไปเกี่ยวขามือระนาดจนคว่ำทั้งแผง จ่าย10 บาทได้ดูตลกคาเฟ่ชัดๆต้มตุ๋นเหรอใครเขาอยากจะพลาดกันวะดำมึงโอเคเปล่าวะหรือเราจะเลิกเหรอมึงดูตาที่มองไม่เห็นแต่นิ้วยังรัวระนาดได้สิมึงดูแป้งที่กลัวจนตัวสั่นแต่ไม่เคยหยุดซ้อมสิเราไม่เลิกจ้อยคอยดูนะวันหนึ่งข้าจะทำให้เขาหัวเราะเพราะความสุขไม่ใช่หัวเราะเยาะเราแบบนี้วงข้าววงเล็กๆถูกล้อมวงกันที่พื้นโรงลิเกกลิ่นน้ำพริกผักต้มเปรี้ยวๆลอยขึ้นมาเตะจมูก
มีเพียงปลาทูตัวจ้อยที่ถูกแบ่งครึ่งอย่างเท่าเทียมตาใช้มือคลำหาถ้วยข้าวอย่างระมัดระวังแม้จะมองไม่เห็นแต่ท่านยังคงสงบนิ่งเหมือนผืนน้ำแป้งค่อยๆเคี้ยวข้าวทีละคำอย่างช้าๆพยายามไม่สบตากับใครความเงียบปกคลุมห้องจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดที่ดังมาจากทุ่งนาด้านหลังไข่ดำมองดูสมาชิกในทีมที่ดูอ่อนล้าแต่ยังคงสวมชุดเตรียมพร้อมแสดงความยากจนมันหนักหน่วงแต่ความรักในแสงไฟและเสียงปี่พาทมันกลับฉุดรั้งพวกเขาไว้ไม่ให้ล้มลงพี่ดำถ้าเงินก้อนนี้หมดเราจะเอาที่ไหนซื้อแป้งผัดหน้าคะหนูแป้งเอ้ยหน้าสวยนะมันอยู่ที่ข้างในถ้าข้างในเรายังสู้แป้งพม่าราคาถูกๆมันก็นวลเนียนเหมือนทองคำได้เชื่อตาเถอะกินเธอแป้งพรุ่งนี้จะมีประกาศสำคัญที่ศาลาว่าการพี่ได้ยินมาว่าเศรษฐีรวยระดับจังหวัดกำลังจะมาที่นี่นี่แหละโอกาสของเราโอกาสจะโดนไล่ตะเพิดสิไม่ว่าดำเอ้ยเช้าวันรุ่งขึ้นตลาดนัดริมน้ำคลาคล่ำไปด้วยผู้คนกลิ่นของทอดและน้ำอบลอยฟุ้งไปทั่วไข่ดำยืนปะปนอยู่กลางฝูงชนหัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองตะโพนเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศเรื่องการแสดงแก้บนของเศรษฐีหูเบาผู้เคร่งขรึมและไม่เคยมีใครเห็นเขายิ้มมานานนับปีเงื่อนไขเดียวคือใครก็ได้ที่ทำให้ท่านหัวเราะได้กว้างที่สุดจะได้รับเงินรางวัลก้อนโตพอที่จะตั้งตัวได้ทั้งชีวิตไข่ดำรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างรอบตัวเขามีคณะลิเกชื่อดังหลายคณะที่แต่งตัวจัดเต็มประชันกันอยู่แต่ละคณะมีคนใช้หิ้วหีบชุดระยิบระยับขณะที่เขามีเพียงมือเปล่ากับชุดประชุนที่ใส่มาฟังให้ดีท่านเศรษฐีต้องการความรื่นเริงใครที่คิดว่าแน่ใครที่คิดว่าการแสดงของตัวเองเจ๋งที่สุดเข้ามาลงชื่อเงินรางวัล10,000 บาทรออยู่เฮ้ยไอ้ดำหน้าขาวแกจะไปลงชื่อด้วยเหรอระวังจะล้มหัวทิ่มหน้าตังเศรษฐีนะเว้ย ใช่คณะไข่ดำหน้าขาวจะลงชื่อเตรียมดูไว้ให้ดีเพราะพวกเราไม่ได้มีดีแค่รำสวยแต่พวกเรามีทีเด็ดที่พวกแกนึกไม่ถึงเสียงปี่พาทแผดก้องไปทั่วทุ่งนาที่เงียบสงัดแสงจันทร์นวลอาบไล้โรงลิเกเก่าจนดูเหมือนเวทีศักดิ์สิทธิ์ไข่ดำยืนอยู่กลางเวทีเหงื่อไหลซึมผ่านแป้งที่พอกหน้าจนเป็นทางยาวเขาพยายามหมุนตัวสะบัดชายผ้าถุงให้ดูสง่างามเหมือนพระเอกลิเกชื่อดังแต่ทว่าเท้าเจ้ากรรมกลับไปสะดุดเข้ากับขอบเสาไม้จนตัวเซถลาไปข้างหน้าแขนของเขาเหวี่ยงไปปัดโดนม่วน้ำมนต์จำลองที่ทำจากกระดาษจนบุบบี้ตาที่นั่งอยู่วงปี่พาทหยุดรัวระนาดทันทีความเงียบเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็วจนน่าใจหายมีเพียงเสียงหอบหายใจของไข่ดำที่ดังสะท้อนอยู่ในอกเขาเริ่มรู้สึกว่าร่างกายนี้มันช่างทรยศต่อความฝันเสียเหลือเกินอีกทีตาขอจังหวะที่เร็วกว่านี้หน่อยผมต้องรำให้ดูเหมือนเหาะได้เฮ้ยดำเอ้ยแกจะเหาะไปไหนในเมื่อขาก็ยังก้าวไม่พ้นคือกระดานเลยใจเย็นๆสิวะยิ่งอยากชนะใจมันยิ่งสั่นดำมึงซ้อมมา3 ชั่วโมงรวดแล้วนะขาก้ามึงสั่นเป็นเจ้าข้าวแล้วพักก่อนเถอะเดี๋ยวตะคริวกินจะยิ่งไปกันใหญ่คืนนั้นแป้งนั่งอยู่ริมท่าน้ำลมพัดเอากลิ่นดอกปีบหอมเย็นมาปะทะหน้าเธอหยิบกระดาษจดบทลิเกขึ้นมาอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่ามือเล็กๆของเธอสั่นเทาเมื่อนึกถึงสายตาของท่านเศรษฐีที่เขาว่ากันว่าดุเหมือนเสือเธอหลับตาลงพยายามนึกภาพตัวเองรำอยู่บนเวทีแต่ภาพที่โผล่ขึ้นมากลับเป็นภาพที่เธอสะดุดล้มกลางงานวัดจนชาวบ้านหัวเราะเยาะน้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านแก้มที่ไร้เครื่องสำอางเธอรู้สึกเปราะบางเหมือนแก้วที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อหากมีใครมาสะกิดเพียงนิดเดียวถ้าแป้งทำพังล่ะถ้าแป้งทำให้พี่ดำต้องอายคนอื่นอีกล่ะหนูแป้งรู้ไหมว่าทำไมตาถึงยังตีระนาดได้ทั้งที่มองไม่เห็นเพราะตาไม่ได้ใช้ตามองโน้ต
แต่ตาใช้ใจฟังเสียงไม้ที่กระทบกับผืนระนาดแต่แป้งกลัวคนมองค่ะตาแป้งกลัวสายตาที่จ้องจับผิดงั้นก็ไม่ต้องมองเขาให้เขาเป็นแค่ก้อนหินก้อนดินรำให้เทวดาดูรำให้ใจตัวเองมีความสุขก็พอแล้วลูกเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันก่อนงานแสดงจริงข่าวร้ายก็มาเยือนเหมือนสายฟ้าฟาดจ้อยวิ่งหน้าตาตื่นมาที่โรงลิเกในมือกำเศษผ้าที่ขาดวิ่นชุดลิเกตัวเก่งที่คณะมีอยู่เพียงชุดเดียวถูกหนูรุมกัดจนเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ตรงช่วงอกเลื่อมที่เคยปักไว้ร่วงกราวลงพื้นเหมือนหยดน้ำตาไม้ไข่ดำมองดูชุดนั้นด้วยสายตาว่างเปล่ากลิ่นอับของผ้าที่ถูกทำลายปะทะจมูกความหวังที่จะดูสง่างามบนเวทีพังทลายลงในพริบตาเขาสุดตัวลงนั่งบนลังไม้มือสั่นระลิกขณะหยิบชิ้นส่วนของผ้าขึ้นมาดูดำข้าขอโทษข้าลืมปิดฝาหีบให้สนิทเมื่อคืนชุดมันพังหมดแล้วว่ะพังเหรอชุดเดียวที่เรามีชุดที่พ่อทิ้งไว้ให้มันพังตอนนี้เนี่ยนะไม่เป็นไรค่ะพี่ดำแป้งจะซ่อมแป้งจะเอาดอกไม้ปลอมเอาเศษผ้าอื่นมาปะมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่มันต้องใส่ได้ไข่ดำเดินออกไปยืนกลางทุ่งนาเพียงลำพังลมร้อนพัดพากลิ่นหญ้าแห้งและไอดินมาปะทะตัวเขามองไปที่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เปรียบเทียบกับตัวเขาที่เล็กกระจ้อยร่อยความกลัวที่จะล้มเหลวเริ่มกัดกินหัวใจแต่แล้วเขาก็ฉุกคิดถึงคำพูดของชาวบ้านที่ล้อเลียนว่าพวกเขามันลิเกต้มตุ๋นเขายิ้มออกมาทั้งน้ำตาแววตาที่เคยหม่นแสงกลับประกายวับขึ้นมาอย่างประหลาดเขาตัดสินใจแล้วว่าในเมื่อพวกเขาไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้เหมือนคณะอื่นเขาก็จะใช้ความไม่สมบูรณ์นี่แหละเป็นจุดขายเขาจะไม่แสร้งทำเป็นพระเอกผู้สูงศักดิ์อีกต่อไปแป้งไม่ต้องปะชุดให้เหมือนเดิมหรอกปะให้มันดูแปลกที่สุดตลกที่สุดไปเลยมึงบ้าไปแล้วเหรอดำเราจะไปแสดงหน้าท่านเศรษฐีนะเว้ยไม่ใช่หน้าตลกหน้าม่านพวกมึงฟังข้าคณะอื่นเขาแข่งกันที่ความสวยงามแต่เราจะแข่งที่ความสุขใครจะหัวเราะเยาะเราก็ช่างแต่เราจะทำให้เขาหัวเราะจนลืมหายใจให้ได้วันงานมาถึงบรรยากาศที่คฤหาสน์ท่านเศรษฐีช่างหรูหราจนน่าอึดอัดกลิ่นอาหารรสเลิศและกลิ่นธูปหอมจากการแก้บนลอยอบอวนคณะลิเกเจ้าดังๆต่างนั่งประจำที่ในกระโจมผ้าไหมสีสันสดใสต่างจากคณะไข่ดำหน้าขาวที่ต้องเบียดเสียดกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ท้ายสวนชุดของไข่ดำถูกปะด้วยผ้าหลากสีจนดูเหมือนนกยูงที่ขนหลุดลุ่ยแต่เขากลับยืนยืดอกอย่างภาคภูมิท่ามกลางเสียงพูดคุยจ้อแจ๊เสียงระฆังดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าท่านเศรษฐีลงมานั่งประจำที่แล้วใบหน้าของท่านเรียบเฉยราวกับสลักจากหินแววตาเย็นชาจนไม่มีใครกล้าสบตาดำไข่เยี่ยวจะเหนียวแล้วดูท่านเศรษฐีสิหน้าอย่างกับจะมากินหัวเรามากกว่ามาดูลิเกจำไว้นะทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีห้ามหยุดแสดงห้ามหน้าเสียใครพลาดอะไรให้เล่นต่อไปเหมือนเป็นความตั้งใจวันนี้เราจะกลายเป็นตำนานเสียงเคาะไม้ระนาดเป็นสัญญาณเตรียมตัวนะไอ้พวกตัวแสบถึงเวลาเปิดม่านนานแล้วเสียงปี่พาดจากปลายนิ้วของตาเริ่มรัวกระชั้นชักชวนให้หัวใจเต้นผิดจังหวะไข่ดำก้าวเท้าลงบนเวทีไม้ที่ส่งเสียงเอียดรับน้ำหนักแสงไฟจากคบเพลิงสาดส่องกระทบเลื่อมบนชุดที่ประชุนมาอย่างลวกๆจนดูละลานตาไปหมดชาวบ้านที่นั่งอยู่ข้างล่างเริ่มชี้ชวนกันดูพลางปิดปากหัวเราะเศรษฐีเจ้าของที่ดินนั่งกอดอกใบหน้าบึ้งตึงนิ่งสนิทราวกับรูปปั้นหินกลิ่นควันทูบจางๆลอยข้ามเวทีมาทำให้ไข่ดำรู้สึกคอแห้งผากเขาสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามรวบรวมสมาธิแต่พอก้าวเท้าจะรำท่าเปิดตัวชายผ้าถุงที่ยาวเกินไปกลับพันเข้าที่ข้อเท้าลมพัดวูบหนึ่งหอบเอาความมั่นใจของเขาหายไปในพริบตาเอาวะเป็นไงเป็นกัน
เอชาเอชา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 หนุ่มน้อยหน้ามนคนชื่อไข่ดำมาแล้วจ้าเสียงกระซิบจากหลังม่านดำมึงก้าวผิดข้างถอยออกไปตั้งหลักก่อนเสียงพูดกลบเกลื่อนด้วยเสียงสูงอุ๊ยที่ก้าวผิดเมื่อกี้เขาเรียกว่าท่าย่าง3 ขุมแบบนุ่มนวลจะไม่ยกถึงฉากต่อสู้จ้อยต้องกระโดดออกมาจากหลังม่านในบทยักษ์ร้ายแต่ด้วยความรีบร้อนและน้ำหนักตัวที่มากเกินไปทำให้เขาสะดุดขอบประตูม่านจนทลาเข้าใส่ไข่ดำดาบไม้ในมือของจ้อยฟาดลงมาผิดจังหวะเสียงเปรี้ยงดังลั่นเมื่อดาบไม้หักครึ่งซีกชิ้นส่วนหนึ่งกระเด็นไปตกอยู่แทบเท้าของเศรษฐีความเงียบงันปกคลุมไปทั่วลานวัดแป้งที่ยืนอยู่ข้างเวทีหน้าซีดเผือดเอามือปิดปากแน่นจนตัวสั่นไข่ดำมองดาบที่เหลือแต่ด้ามในมือเพื่อนแววตาของเขาไหววูบไปวูบหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนเป็นความทะเลนอย่างรวดเร็วดาบมันหักว่ะข้าขอโทษ ท่านยักษ์นึกว่าข้าจะกลัวหรือดาบหักน่ะมันเป็นแผนของข้าเองข้าใช้พลังวัดหักดาบเจ้าด้วยพุงอันแข็งแกร่งของข้ายังไงเล่าอ๋อพลังพุงงั้นหรืองั้นเจอท่าไม้ตายพัดลมมนุษย์ของข้าหน่อยเป็นไงจากความเดดแอร์ที่น่าอึดอัดเสียงฮึดังมาจากเก้าอี้ของเศรษฐีก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงระเบิดโห่เราะกากใหญ่โตจนตัวโยนชาวบ้านที่อั้นไว้ตอนแรกพากันขำกลิ้งจนน้ำตาไหลบางคนถึงกับทุบดินด้วยความสะใจแป้งเห็นพี่ชายเริ่มคุมเกมได้เธอจึงรวบรวมความกล้าก้าวออกไปรำช้าๆแต่แทนที่จะรำให้สวยเธอจงใจทำท่ารีรอเหมือนคนจะจามแต่จามไม่ออกประกอบจังหวะระนาดของตาเหงื่อที่ไหลย้อยเข้าตาทำให้นางเอกของเรื่องดูเหมือนคนตาเหลโดยไม่ได้ตั้งใจแต่นั่นกลับทำให้ความตลกพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดกลิ่นอายของความเครียดหายไปสิ้นเหลือเพียงเสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วทุ่งนาโอ้ยพี่พระเอกจ้าน้องหญิงเหมือนจะมีองค์ลงหรือไม่ก็ขนเพชรร่วงเท่าตารำไม่ถนัดเลยจ้ะพี่เอาเลยหนูแป้งรำท่าลิงชิงถั่วให้ท่านเศรษฐีดูหน่อยเป็นไง ไอ้พวกนี้มันบ้าแต่มันบ้าได้ใจข้าจริงๆบนเวทีที่ดูเหมือนความโกลาหลกลับมีความงามบางอย่างซ่อนอยู่ไข่ดำจ้อยและแป้งสบตากันด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดทุกความผิดพลาดถูกเปลี่ยนเป็นมุกตลกสดๆอย่างลื่นไหลตาที่นั่งอยู่หลังระนาดแม้จะมองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ถึงพลังงานความสุขที่แผ่ออกมาท่านรัวไม้ระนาดด้วยจังหวะที่เร้าใจกว่าครั้งไหนๆน้ำตาของไข่ดำคลอเบ้าแต่มันไม่ใช่น้ำตาของความเศร้ามันคือน้ำตาของความตื้นตันที่เห็นเพื่อนและน้องสาวสู้ไปด้วยกันท่ามกลางกลิ่นแป้งและแสงคบเพลิงที่เริ่มมอดลงความสามัคคีได้หล่อหลอมให้คณะลิเกต้มตุ๋นกลายเป็นนักมอบความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเราทำได้แล้วนะดูสิทุกคนยิ้มเพราะเราข้าเพิ่งรู้ว่าการทำให้คนขำมันเหนื่อยกว่าการโดนด่าอีกนะเนี่ยแป้งไม่กลัวสายตาใครแล้วค่ะพี่ดำแป้งชอบเสียงหัวเราะแบบนี้ที่สุดเลยการแสดงจบลงด้วยท่าจบสุดพิลึกพิลั่นไข่ดำพยายามจะอุ้มนางเอกแต่ดันทำแป้งหลุดมือจนเธอไปนั่งแหมะอยู่บนตักสูงจ้อยพอดีม่านสีแดงผืนเก่าถูกปิดลงท่ามกลางเสียงปรบมือที่ดังสนั่นปานฟ้าถล่มท่านเศรษฐีลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินช้าๆเข้ามาที่ขอบเวทีมือที่เคยกอดอกเปลี่ยนมาเป็นถือถุงเงินรางวัลก้อนโตลมเย็นยามดึกพัดผ่านมากลิ่นดอกไม้ราตรีโชยมาอ่อนๆไข่ดำยืนตัวสั่นไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะเขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าความฝันของเขามันกินได้จริงๆแล้วเจ้าหนุ่มข้าไม่ได้หัวเราะแบบนี้มา10 ปีแล้วนะคณะของพวกเจ้าไม่ได้รำสวยที่สุดแต่พวกเจ้ามีใจที่งดงามที่สุดรับเงินนี่ไปแล้วอย่าเลิกแสดงล่ะ
ขอบให้คุณครับท่าน พวกเราจะไม่ใช่แค่คณะลิเกแสนกล แต่เราจะเป็นคณะลิเกคนพันหน้าที่มอบรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดไปครับ แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า ทาบรัศมีลงบนหลังคาสังกะสีของโรงลิเกเก่า จนดูเหมือนถูกฉาบด้วยทองคำแท้ กลิ่นหญ้าน้ำค้างยามเช้าโชยมาสดชื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไข่ดำนั่งอยู่บนขอบเวทีไม้ ในมือกำถุงเงินก้อนโตไว้แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เขามองดูรอยเท้ามากมายบนพื้นสายหน้าโรงลิเกที่เหลือทิ้งไว้จากการแสดงเมื่อคืน รอยเท้าเหล่านั้นคือพยานชั้นดีว่าพวกเขาไม่ได้ฝันไป จ้อยเดินหาวอดออกมาจากหลังม่าน ในมือถือขันน้ำพลาสติกใบเก่าที่บุบบี้ เขาหยุดชะงักมองดูเพื่อนรักที่นิ่งเงียบไป ลมพัดชายม่านขาดสะบัดพริ้วเหมือนกำลังเริงระบำต้อนรับเช้าวันใหม่ ดำ มึงนั่งจ้องถุงเงินนั่นมาตั้งแต่ตี 4แล้วนะว่า กลัวมันจะงอกขาหนีไปหรือไง เปล่าหรอกจ้อย ข้าแค่กำลังคิดว่า เงินก้อนนี้มันซื้อข้าวได้เยอะนะ แต่มันซื้อความภูมิใจที่ข้าเห็นในตาพวกมึงไม่ได้เลยข้าก็ไม่นึกว่าพุงข้าจะมีค่าตั้ง10,000 บาทว่า คุ้มค่าข้าวที่ข้ายัดลงไปตั้งหลายปี แป้งเดินออกมาพร้อมถาดใส่ดอกมะลิพวงเล็กๆที่เธอร้อยเองเมื่อคืน กลิ่นหอมเย็นของดอกไม้ไทยอบเอาไปทั่วบริเวณ เธอไม่ได้ใส่ชุดลิเกประชุนตัวเดิมแล้ว แต่สวมเสื้อคอกระเช้าสะอาดสะอ้าน ใบหน้าที่เคยดูอมทุกข์กลับดูผ่องใสราวกับคนละคน เธอเดินไปหาตาที่นั่งขัดไม้ระนาดอย่างใจลอย ที่หมู่บ้านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ชาวบ้านที่เคยเดินผ่านแล้วเบ้หน้าใส่ กลับเริ่มหยุดทักทาย บางคนหิ้วแกงถุงเล็กๆมาฝาก บางคนเข้ามาถามถึงรอบการแสดงถัดไป กลิ่นอายของมิตรภาพเริ่มอย่างรากลึกลงในดินที่เคยแห้งแล้งแห่งนี้ มาลัยบูชาครูค่ะตา แป้งตั้งใจร้อยให้สุดฝีมือเลย หอมเหลือเกินลูกเอ้ย เสียงระนาดเมื่อคืนมันก้องอยู่ในหูตาไม่หายเลยนะรู้ไหม เมื่อคืนตาไม่ได้แค่ตีระนาด แต่ตาได้ยินเสียงหัวใจของคนดูที่เต้นพร้อมกับจังหวะไม้ของตาด้วย ใช่ค่ะตา ตอนนี้ไม่มีใครเรียกเราว่าลิเกต้มตุ๋นแล้วนะคะ เขาเรียกเราว่าคณะสร้างสุขค่ะ ไข่ดำเรียกทุกคนมารวมตัวกันที่กลางโรงลิเกอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่ได้กางแผนที่เก่าๆ แต่เขากางหัวใจที่พองโตให้เพื่อนร่วมทีมเห็น เขาหยิบสีฝุ่นขึ้นมาแต้มลงบนป้ายชื่อคณะที่สีซีดจาง คณะไข่ดำหน้าขาวถูกขีดค่าออก แล้วเขียนใหม่ด้วยลายมือที่มั่นคงว่า คณะลิเกแสนกลคนพันหน้า กลิ่นสีใหม่ที่ทาลงบนแผ่นไม้ผสมกับกลิ่นความมุ่งมั่นที่อบอวลอยู่ในอากาศ ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อ แต่มันคือการประกาศตัวตนใหม่ พวกเขาจะไม่วิ่งหนีความผิดพลาดอีกต่อไป แต่จะกอดมันไว้แล้วทำให้มันเป็นศิลปะ เงิน10,000นี่เราจะเอาไปซ่อมโรงลิเกให้ดีขึ้น ซื้อชุดใหม่ที่ปักเลื่อมให้แน่นกว่าเดิม แต่จำไว้นะ ต่อให้ชุดเราจะแพงแค่ไหน เราจะยังคงเป็นไอ้คนพันหน้าที่พร้อมจะหน้าแตกบนเวทีเพื่อเสียงหัวเราะของคนดูเสมอ ข้าจะฝึกท่าสะดุดล้มให้เทพกว่าเดิมเลยพี่ดำ แล้วแป้งจะฝึกท่ารำเบี้ยวๆให้ดูสวยที่สุดในโลกเลยครับ รถกระบะเก่าๆที่บรรทุกเครื่องปี่พาดและฉากลิเกพ่นขวัญดำจางๆขณะเคลื่อนตัวออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าสู่ตำบลถัดไป เสียงระฆังระนาดของตาเริ่มแว่วมาตามลมประทะกับยอดข้าวในนา กลิ่นของความสำเร็จยังคงติดอยู่ที่ปลายจมูก แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไกลกว่าเดิม ไข่ดำมองกลับไปที่โรงลิเกเก่าที่ค่อยๆเล็กลงจนลับสายตา เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกมองข้าง พระเอกลิเกที่อาจจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่เป็นพระเอกที่กล้าหาญที่สุดในการยอมรับความอ่อนแอของตนเอง ตำบลหน้าเจอกัน คณะแสนกลคนพันหน้ามาแล้ว ไปกันเถอะไอ้ด
ไปสร้างโลกใบใหม่ด้วยเสียงดนตรีและรอยยิ้มพิลึกของพวกเรากันดำมึงขับช้าๆหน่อยสิวะระนาดตาจะร่วงแล้วสุดท้ายแล้วความหมายของการแสดงลิเกคณะนี้ไม่ได้อยู่ที่ความเพียบพร้อมของท่ารำหรือความอลังการของชุดปักเลื่อมแต่อยู่ที่ความจริงใจที่มอบให้แก่กันท่ามกลางความล้มเหลวลมหายใจที่สอดประสานกันหลังม่านและมือที่คอยฉุดดึงกันขึ้นมาในวันที่ล้มลงกลางเวทีเสียงปรบมืออาจจะซาลงไปตามเวลาแต่ความอบอุ่นในใจของคณะลิเกแสนกลคนพันหน้าจะยังคงอยู่ตราบเท่าที่พวกเขายังกล้าที่จะพลาดและกล้าที่จะหัวเราะไปกับมันเพราะชีวิตก็เหมือนลิเกบทหนึ่งที่บางครั้งความผิดพลาดนั่นแหละคือฉากที่น่าจดจำที่สุดถ้าวันไหนคุณล้มลงจนอายคนอื่นลองลุกขึ้นมาเต้นแรงเต้นกาแบบพวกเราดูสิแล้วคุณจะรู้ว่าการเป็นคนไม่สมบูรณ์แบบมันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของลิเกแสนกลคนพันหน้าฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ